เนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับผมก็เป็นบรรยากาศครับผมก็ขอกราบขอบพระสวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนผู้สูงอายุตำบลบางยางนะครับผมก็วันนี้นะครับเป็นที่หมายดีนะครับที่ครบรอบ1 ปีที่เราไม่ได้เจอกันนะครับผมวันนี้ก็มาที่วังยานนะครับอำเภอพันนานิคมครับนะก็ศูนย์บริการคนพิการทั่วประเทศทั่วไปเทศบาลตำบลวังยานอำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนครนี่อาจารย์เอกสกลก็มาบรรยายนะครับบรรยายเกี่ยวกับข้อกฎหมายนะครับให้กับผู้สูงวัยนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่มาตั้งโต๊ะตรวจเช็คร่างกายนะ อุณหภูมิก่อนค่ะแล้วมาลงทะเบียนผมลงทะเบียนด้วยคนเนาะ มาตามขั้นตอนเลยนะครับ ลงทะเบียนค่ะเอาให้เพื่อนไปแจกช่างลองช่างหน่อยเนาะที่นี่มีช่างด้วย ค่ะช่างน้ำหนักให้ผู้สูงอายุเสร็จแล้วเรียนนะคะถ้าเสร็จ โอ้9.5ที่ผมมาอยู่กับอาจารย์นี่ยุบไป10 กว่ากิโลผอมลง10 กว่ากิโล แต่ว่าคนอยู่ที่น้ำสกุลคือได้หรอโอ้นี่คือลงนี้ แล้วมีเจ้าหน้าที่ก็กำลังตรวจเช็คอุณหภูมิคลื่นหัวใจนะครับนี่เป็นเจ้าหน้าที่อสมใช่ไหมครับเนี่ย อันนี้เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการคนพิการค่ะ อันนี้เจ้าหน้าที่ศูนย์นะครับส่วน นะครับ อสม ตัวนี้อสมนะครับผมนะนี่ครับก็ตอนเข้าประชุมนะครับก็ทำตามระเบียบขั้นตอนนะครับของช่วงโควิด -19 นะครับผมนะก็มีเจ้าหน้าที่ตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็มาลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนเสร็จก็จะมาเจ้าหน้าที่อสมตรวจวัด
ความดันนะครับให้กับผู้สูงอายุด้วยนะครับ ความดันขั้นพื้นฐานนะครับผมก็จะมีหนังสือลงออกให้นะครับก็จะมีคู่มือ1 เล่มนะก่อนเข้าประชุมนะครับเก็บภาพด้วยลง YouTube ด้วยเนี่ยลงมาทั่วประเทศเลยนะเนี่ย วันนี้ออกมาทั่วโลกเลยอ่ะครับก็สัญญาณเป๊ะ ก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วเนาะนะคะตั้งแต่โควิดมาก็ไม่ได้เจอกันเลยนะคะปีนะคะเหมือนที่ท่านผอ.ได้พูดไว้นะคะสำหรับช่วงนี้นะคะเกี่ยวกับโรคโควิดของเราก็คือจะเน้นย้ำนะคะการฉีดนะคะวัคซีนนะคะซึ่งตำบลเราก็ได้ฉีดมาพอสมควรเนาะเกือบ28%แล้วนะคะของเราก็28ก็ยังคง ก็เก็บภาพรวมๆกันครับรวมๆรอบๆก็จะไปไลฟ์สดข้างในนะครับตรงนี้ครับบรรยากาศรอบๆครับผมก็น่าสนใจก็คือชาวบ้านสวัสดีครับสวัสดีครับคือผู้สูงอายุนะครับก็มาพร้อมเพรียงกันมากนะครับให้ความร่วมมือดีมากนะครับในการมาเข้าอบรมนะครับผมอบรมส่งเสริมนะครับให้ข้อเรียนรู้นะครับผมเกี่ยวกับข้อกฎหมายนะครับเกี่ยวกับสุขภาพนะครับผมวันนี้ก็มาที่ศูนย์นะครับบริการคนพิการทั่วประเทศไม่ทั่วไปเทศบาลตำบลบางยางอำเภอคันนาคมจังหวัดสกลนครครับบรรยากาศเช้าก็ลมลื่นดีครับผมครับวันนี้ก็อาจารย์ก็มาออกงานอีกวันนะครับผมออกมาทำงานนอกสถานที่นะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวไปติดตามคลิปต่อไปของอาจารย์เอกสุวรรณศิริอารมณ์นะครับ